สวัสดีพี่น้องเอฟซีเส้นอีสานทุกท่านกับผมลุงเขียวครับมื้อนี้กับมาพี่น้องสิมาหากินแล้วก็ได้แล้วอุปกรณ์กลับไปเบิ่งกันครับผมปลาเป็นอิหยังในอุปกรณ์ของลุงเขียวนะพี่น้องเนาะนี่ครับผมเป็นแหครับผมอันนี้ลุงเขียวมาเบิ่งน้ำกระโบงไปกำคึกเบิ่งด้วยปลามันจะฆ่าแหบ่พี่น้องเป็นปลาหมูปลาอีหยังพี่น้องเห็นบ่ดำๆแล้วพี่น้องดำๆน้ำอยู่พิมพ์น้ำแต่จะเป็นหมูปลาอย่างเสียนปลาตัวใหญ่ตัวหน่อยสำเร็จกับว่าท่านดูเด้อลุงเขียวสิไปลุงไปขางคุณแล้วพี่น้องลุงคุณสิไปตั้งกองคุณไปตึกแหเราเบิ่งแต่สิเป็นหมูปลาอย่างเบิ่งในพี่น้องนี่ถ้าเป็นหมูปลาหน่อยเสียวไปสอนนั่นก็สิสอนว่าใดเนาะเมื่อเสียวผาไปสอนเนาะเบิ่งในพี่น้องเบิ่งเนี่ยเป็นหมูปลาหน่อยหมูปลาใหญ่เนาะปลาตัวหน่อยพี่น้องสิไปสอนท่านบ่เนาะเอาไปเบิ่งกันครับผมพี่น้องที่แรกลุงเขียวว่าจะเอาแหแต่เบิ่งเดี๋ยวเป็นปลาหน่อยลุงเขียวสิเอานี่ไปสอนลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งกันครับผมเป็นหมูปลาแบบพี่น้องไปว่าท่านครับเพราะมันแตกก้อนเลยพี่น้องนี่เป็นปลาแบบหน่อยยัง10ครับผมเอาลุงเขียวโซแหลองเบิ้งบันแห10 พันบ่รอเบิ้งกันครับผมรอเบิ้งให้ลุงเขียวแหเนาะนี่ปลาแบบหน่อยครับผมนี่เป็นปลาแบบหน่อยครับผมไปเก็บว่าเพิ่งครับผมมึงเป็นลุงเอานี่ไปนั่งบันเป็นมาตักเลยครับผม
นี่ตัวน้อยเอามาซ้อมก่อนซ้อมหามันห้างเลยครับผมปลาตัวนี้ก็ปลาสวยน้อยเอาเดี๋ยวเจ้าหาไปเลยพี่น้องพวกมันครับคือว่าพวกมันฝากพวกไหนก็แช่พวกทับตะไคร้พวกที่ตามให้ลูกเขียวนั่นไอ้พาดที่พาดหนอนหายังไงพี่น้องเมื่อหายังไงพี่น้องส้มกันติดตามเบื้องตอนต่อไปเรื่องนี้พี่น้องจะปลาสวยหน่อยแรงดุ่มๆอยู่เอาหาต่อไปเดี๋ยวครับผมติดตามครับ